ถ้าเพื่อนๆต้องการทำคลิปแบบนี้เดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆกันเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอมาครับว่าอยากจะทำคลิปลักษณะที่มีพื้นหลังที่เป็นรูป4รูปนะครับเรียงกันเป็นกรอบแล้วก็มีรูปแทรกเข้าไปนะครับแล้วก็มีการรู้สึกว่าเป็นกระพริบนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ใส่เพลงนะครับวิธีการทำง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมภาพก่อนนะครับมีภาพทั้งหมด4ภาพถ้าเพื่อนๆมี1ภาพเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำการคัดลอกหรือว่าทำซ้ำให้มันมี4ภาพแล้วก็มีภาพไฮไลท์สัก1ภาพเพื่อทำการเอาไปซ้อนทับนั่นเองครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับจากนั้นเลือกไปที่หมวดหมู่รูปภาพนะครับเราก็เลือกรูปภาพที่เหมือนกันก่อนเพื่อจะเอาไปทำเป็นฉากหลังนะครับทั้งหมด4รูปภาพจากนั้นเราก็รวมภาพโดยใช้คำสั่ง collage ตรงนี้ได้4ภาพแล้วจากนั้นเราจะกำหนดให้มีอัตราส่วนที่อยู่ในลักษณะของแนวตั้งหรือว่า9:16มาที่คำสั่งอัตราส่วนเลือกเป็น9:16ที่เหมาะสำหรับ TikTok นะครับเขาก็จะเรียงภาพให้ทันทีจากนั้นก็กดดำเนินการต่อครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ในกรณีที่เพื่อนๆเอาเพลงมาใส่สักประมาณ 10-15 วิเราก็จะต้องมาเลื่อนภาพตรงนี้ให้มันมีความยาวตามเพลงนะครับวิธีการให้เพื่อนๆแตะที่คำสั่งภาพซ้อนจะเห็นภาพซ้อนอยู่ด้านล่างตรงนี้จากนั้นแตะด้านบนสุดนะครับเป็นเมนหลักเราก็ดึงออกไปสักประมาณ15วินาทีนะครับที่เหลือเหมือนกันนะครับเราก็ดึงไปเหมือนกันนะครับแตะแล้วก็ดึงให้เท่ากันหมดเลยนะครับเมื่อได้ความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะครับประมาณ15วิโดยประมาณเนาะจากนั้นเพื่อนๆก็ไปจัดการใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพทั้ง4ภาพก่อนโดยให้กดกลับแล้วไปตำแหน่งแรกสุดตรงนี้เลือกเอฟเฟกต์ครับในส่วนนี้เลือกเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกได้เลยครับว่าอยากจะได้เอฟเฟกต์ลักษณะแบบไหนในตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็นกริด1นะครับแล้วก็เลือกเป็นกริด4ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการนะครับอยากจะได้แบบไหนจากนั้นกดที่เครื่องหมายถูกต้องและให้เพื่อนๆมาดูที่คำสั่งวัตถุเลือกเป็นคำว่าวิดีโอทั้งหมดนะครับเขาก็จะมีเอฟเฟกต์แสดงทั้งหมดนั่นเองครับจากนั้นเราก็ดึงไปให้เต็มคลิปเลยครับลักษณะแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพื้นหลังต่อไปเดี๋ยวเรามาเอาภาพซ้อนให้เป็นไฮไลท์สำคัญของคลิปนะครับให้เพื่อนๆกดกลับแล้วก็ไปที่คำสั่งภาพซ้อนก็บวกเพิ่มโอเวอร์เลย์ขึ้นมาครับเลือกภาพสำคัญของเราหรือว่าภาพที่เราอยากจะใส่เป็นภาพหลักนะครับจากนั้นกดเพิ่มแล้วก็ดึงมาไว้ตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการนะครับขยายหรือย่อก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยเนาะจากนั้นเราก็ไปที่คำสั่งนี้ครับ Cut Out และเลือกคำว่าลบพื้นหลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่คำสั่งจังหวะการตัดในตัวอย่างนี้เพื่อนๆสามารถเลือกขอบของรูปภาพได้อยากจะให้ขอบลักษณะแบบไหนตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับแบบเส้นประนะครับแบบมีเงาข้างๆหรือว่าแบบเส้นทึบหรือว่าขอบที่เป็นฟุ้งๆอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผมเลือกเป็นขอบสีทึบแบบนี้หรือเพื่อนๆต้องการที่จะใส่สีขอบแบบไหนก็ตามที่ต้องการนะครับสามารถปรับได้ผมใช้เป็นสีขาวอยากจะปรับขนาดให้มันมีเส้นขอบหนาหรือบางก็ปรับได้เลยรวมถึงความชัดด้วยนั่นเองครับสมมุติผมเอาลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วกดเครื่องหมายลงตรงนี้ครับแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องแล้วเราก็ดึงคลิปนะครับให้มันหมดนี้เลยลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะได้คลิปที่ทับมาจากนั้นกดกลับเราไปใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปที่เอามาทับที่เป็นรูปไฮไลท์หรือว่ารูปหลักนะครับไปที่คำสั่งเอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์วิดีโอในส่วนนี้ผมเลือกเป็นแบบเลนส์นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่าซูมเล็กน้อยสังเกตว่ามันจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นยังไม่ต้องสนใจนะครับเราสามารถมาปรับแก้นะครับอยากให้เร็วช้าตรงนี้ก็ปรับได้เนาะช่วงแบบไหนก็ว่ากันไปเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง
และมาเลือกที่วัตถุในส่วนของวัตถุให้เลือกเป็นขวามือสุดนะครับมันก็จะขยับไปตรงนี้จากนั้นเราก็เลื่อนนะครับให้เอฟเฟกต์มันครอบคลุมทั้งหมดของภาพไปเลยภาพก็จะเล่นลักษณะแบบนี้ครับลักษณะแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการเอฟเฟกต์ข้างหลังเราก็สามารถแตะที่เอฟเฟกต์นะครับแล้วก็ลบทิ้งก็ได้นะครับจะลบหรือไม่ลบก็ได้นะครับหรือถ้ามันโอเคแล้วเราก็กดย้อนกลับเพื่อกลับมาใช้เอฟเฟกต์ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไปตกแต่งตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับในตัวอย่างนี้อาจจะใส่ในส่วนของสติกเกอร์เลือกไปที่สติกเกอร์จากนั้นเลื่อนไปหมวดหมู่นี้ครับผมชอบที่เป็นเหมือนดาวกระจายตรงนี้เนาะก็จะมีแบบฟุ้งฟิ้งให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผมสมมติผมชอบเป็นแบบอันนี้แล้วการรูปหัวใจแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้อยากให้มีหลายดวงเราก็กดคัดลอกตรงนี้ดึงมาไว้ตรงนี้กดคัดลอกแล้วก็ดึงมาไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเราก็จะได้ในส่วนของสติกเกอร์เยอะมากเลยเราก็ทำการดึงให้ไปครอบคลุมทั้งหมดของคลิปเลยนะครับทำแบบนี้ทุกสติกเกอร์เลยก็ได้โอเคประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กลับไปใส่เสียงเพลงนะครับซึ่งถ้าเป็นเพลงที่เพื่อนๆเอามาจาก TikTok เพื่อนๆก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับสมมุติว่าตอนนี้เพื่อนๆทำการบันทึกคลิปจาก TikTok เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่คำสั่งระบบเสียงแล้วก็ไปที่คำว่าแยกออกแล้วครับเลือกคลิปที่วิดีโอที่มาจาก TikTok แล้วกดเพิ่มครับก็จะได้เสียงมาใส่กับคลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับให้เสียงมันน้อยกว่าคลิปก็ไม่เป็นไรนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราตกแต่งยังไม่พอเราก็สามารถตกแต่งเพิ่มได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเรียบร้อยจากตรงนี้เราก็ส่งออกได้เลยนะครับซึ่งด้านบนวิธีการส่งออกนะครับเราจะเลือกความละเอียดนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่รวมถึงอัตราเฟรมเรทเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้งานนะครับเมื่อโอเคแล้วกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกคลิปวิดีโอพร้อมจะเอาไปใช้งานนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของเราดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำวิดีโอน่ารักแล้วก็ง่ายๆแบบนี้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ให้เป็นของตัวเองได้เลยครับหวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับและก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยแคปคัทแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ